ค่ะข้างหน้าเนี่ยค่ะขวามือนะคะขับผ่านฝาท่อหน่อยนะคะฝาท่อที่เห็นเนี่ยนะคะหนังเศษที่เราทำเสร็จแล้ว9 อันเนี่ยแล้ว